ตอนนี้เราอยู่ที่ระดับความสูงจากน้ำทะเล 1,100 เมตรนะครับบ้านใหม่กลางดงเราจะไปตามหาเมล็ดกาแฟในตำนานกับคู่หูเหมือนเดิมนี่ครับเข้ามาก็นี่เริ่มเป็นฤดูท่องเที่ยวแล้วนะครับก็จะมีบ้านพักโฮมสเตย์ข้างทางเยอะแยะมากมายนี่โอ้โหบ้านแล้วครับที่เราเจอนี่ครับโทวิเบโอเคตอนนี้เราถึงแล้วนะครับโทบิเบหมายถึงหางนกสีแดงนี่ถึงครับนี่มีเมล็ดกาแฟที่คั่วแต่ยังไม่ได้บดไหมมีค่ะมีทั้งเป็นเม็ดแล้วก็บดแล้วอ๋อชิมกาแฟไหมคะครับแล้วถ้าคนเหลือไปได้เหรอได้นะคะตัวครับครับลองอะไรก็เสร็จครับมีแต่กาแฟหรอได้นะคะลงบดได้ครับผม
ถุงเท่าไหร่ครับกาแฟ ถุงเป็นเม็ดนี้ครึ่งโลค่ะ200ถ้าป่นแล้ว250 กรัมถุงละ100ค่ะ อ๋อคือถ้าเป็นเม็ดนี้ อันนี้ครึ่งโลเป็นเม็ดอันนี้ที่ชิมแบบที่ขายจะเหมือนกันคือคั่วกลาง เอานี้ถุงหนึ่งที่ อั ยั น ง นี้ ไม่ ถุงหนึ่งนะคะเติมได้นะคะกาแฟชิมทุกแก้ว อ๋อ น้ำตาลนะคะขอบคุณค่ะ อันนี้น้ำอะไรครับ อันนี้เป็นชาเผือกดาวอินทราค่ะ อ๋อ เป็นชาสมุนไพรจะเติมก็ได้นะคะนี่ชิมได้ ขอบคุณครับผม ค่ะขอบคุณค่ะ คิดแก้วผมก็ไม่เชื่อว่า Thank you.